ESG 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 คำนี้คนทำธุรกิจเนี่ยคงได้ยินบ่อยมากๆโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับผมแล้ว ESG เนี่ยจริงๆแล้วคือภาระหรือว่าคือเกราะเสริมให้ธุรกิจอยู่รอดใครกำลังหาคำตอบเรื่องนี้อยู่นะครับกดติดตามซีรีส์นี้ไว้เลยนะครับผมก้องกินกรีนและช่อง Green Native นะครับและนี่คือรายการ Green Native Bite ESG พอดีคำรายการที่เราจะเอาตัวอย่างนะครับของ ESG จากธุรกิจที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยนะครับเอามาย่อยเอามาสรุปให้ฟังกันง่ายๆเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจว่าการทำธุรกิจให้รุ่งในขณะที่โลกก็รอดด้วยเนี่ยเขาทำกันยังไงมีตัวอย่างอะไรบ้างซึ่ง EP นี้เป็น EP 0ครับเราจะมาปูพื้นฐานคำว่า ESG กันนะครับว่ามันคืออะไรถ้าพร้อมแล้วเราไปรู้จักกับคำว่า ESG และตัวอย่างสนุกๆกันเลยครับ ESG คืออะไรแล้วก็สำคัญกับบริษัทในตลาดทุนยังไงนะฮะ ESG ก็คือมาจาก3คำนี้ครับ Environment Social และ Governance ซึ่งก็จะเป็นแนวทางที่องค์กรเนี่ยใช้พัฒนาธุรกิจสู่ความยั่งยืนและส่งผลในแง่บวกนะครับต่อโลกและก็สังคมของเรานั่นเองแต่เพื่อไม่ให้สับสนนะครับเพราะว่าตอนนี้มีคำศัพท์ทางด้านนี้เยอะมากเลยนะครับ ESG เนี่ยจะเป็นคนละคำคนละอันกับSDG นะครับมาฟังกันว่าแต่ละคำมีความหมายแตกต่างกันอย่างไรนะครับ SDG ก็คือ Sustainable Development Goals นะครับเป็นเป้าหมายด้านความยั่งยืนของโลกนะครับที่ UN เนี่ยเขาวางไว้เพื่อที่จะพัฒนาโลกให้ดีขึ้นในทุกๆด้านภายในปี 2030 ก็เหลืออีก 5 ปีนะฮะเปรียบง่ายๆก็เหมือนกับแผนที่โลกเวลาเราจะเดินทางใช่ไหมครับเราก็ต้องมีแผนที่กำหนดว่าเราอยากจะไปให้ถึงจุดหมายปลายทางตรงไหนส่วน ESG เนี่ยก็คือเป็นแนวทางที่เราจะพัฒนาไปสู่ความยั่งยืนของธุรกิจนะครับเช่นการบริหารธุรกิจแบบใส่ใจโลกโปร่งใสไม่ทำร้ายสังคมเปรียบง่ายๆก็คือเข็มทิศที่บริษัทเนี่ยพกไว้ติดตัวไว้เพื่อที่จะคอยเช็คว่าเฮ้ยเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่ทิศทางที่ถูกต้องหรือเปล่าซึ่งหลักการนี้แหละครับที่จะเอามาปรับใช้กับการดำเนินธุรกิจของบริษัทต่างๆนั่นเองทีนี้เรามาลงรายละเอียดกันนะครับของตัวอักษร3ตัวนี้ E S และ G E มาจากคำว่า environment หรือสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับก็เป็นแนวทางที่ดูว่าองค์กรเนี่ยดูแลสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรลดโลกร้อนไหมใช้ทรัพยากรได้อย่างคุ้มค่ายั่งยืนหรือเปล่ายกตัวอย่างเช่นเอาองค์กรในไทยเลยแล้วกันนะครับด้านนิคมอุตสาหกรรมอย่าง WHA เนี่ยเขาก็สนับสนุนให้โรงงานในนิคมเนี่ยใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์อันนี้ก็เป็นด้าน E แล้วใช่ไหมเพราะว่าลดการใช้พลังงานจากฟอสซิลนั่นเองนะครับแล้วก็มีการบำบัดน้ำเสียในนิคมอย่างเต็มรูปแบบก่อนที่จะปล่อยออกจากนิคมอันนี้ก็เป็นการดูแลสิ่งแวดล้อมก็อยู่ในหมวด E เหมือนกันหรือว่า Home Pro ธุรกิจขายของใช้ในบ้านที่หลายๆคนคงเคยไปเนี่ยนะครับตอนนี้เขาก็มีโครงการเปิดรับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เสียพังแล้วนะครับจากบ้านลูกค้าเนี่ยก็สามารถนำมาแลกส่วนลดเพื่อซื้อเครื่องใหม่ได้ก็เป็นการลดปัญหาจากขยะอิเล็กทรอนิกส์ใช่ไหมที่ไม่รู้จะเอาไปทิ้งที่ไหนบางทีตู้เย็นเครื่องใหญ่ๆเครื่องซักผ้าเครื่องปรับอากาศโทรทัศน์รุ่นเก่าๆเนี่ยถ้าไปทิ้งไม่ถูกที่ก็เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับทาง Home Pro ก็เลยรับมาแล้วก็ส่งไปถึงมืออาชีพให้เขาจัดการอย่างถูกวิธีนอกจากจะเป็นการลดปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยก็ยังเป็นการเชิญชวนให้ลูกค้าเนี่ยนำมาเป็นส่วนลดนะครับก็เข้ามาซื้อของในร้านเพิ่มขึ้นได้อีกหรือถ้าเป็นทางฝั่งการเงินอย่างธนาคารหลายๆแห่งเลยนะฮะตอนนี้เขาก็มีสินเชื่อที่เรียกว่า Green Loan ให้กับองค์กรเนี่ยนำไปลงทุนด้านสิ่งแวดล้อมเพิ่มเช่นบริษัทเนี่ยอยากจะติดโซลาร์เซลล์หรือจะเปลี่ยนรถยนต์ในบริษัทเนี่ยหันมาใช้รถพลังงานไฟฟ้าแทนเพื่อลดก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็สามารถมาใช้บริการ Green Loan ของสถาบันการเงินต่างๆได้อันนี้ก็เป็นนโยบายทางด้าน E หรือว่าสิ่งแวดล้อมขององค์กรต่างๆนั่นเองตัวต่อไปครับ S หรือมาจากคำว่า Social หรือสังคมนั่นเองก็เป็นแนวทางในการดำเนินงานด้านสังคมนะครับว่าองค์กรนี้ปฏิบัติต่อคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นพนักงานลูกค้าคู่ค้าชุมชนโดยรอบเนี่ยอย่างไรยกตัวอย่างให้เห็นภาพก็คือโครงการ Gulf X AIS Solar Synergy นะครับซึ่งก็คือโครงการที่เขาร่วมมือกันติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อผลิตไฟฟ้าและเชื่อมต่อเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือในพื้นที่ห่างไกล
ก็คือเขาตั้งใจจะสร้างโอกาสทางการศึกษาและก็ส่งเสริมการเติบโตของเศรษฐกิจชุมชนในพื้นที่ห่างไกลนะฮะการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ช่วยให้ชุมชนได้มีไฟฟ้าใช้และก็สามารถที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีดิจิทัลได้มากขึ้นใช่ไหมเด็กๆในพื้นที่ห่างไกลก็สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้หาความรู้อะไรต่างๆได้นั่นเองนะฮะหรืออย่างหลายๆองค์กรที่พี่ก้องเห็นเนี่ยเขาก็มีนโยบายในการจ้างงานนะเป็นการจ้างงานอย่างเท่าเทียมทางเพศแล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้พิการเนี่ยได้เข้ามาทำงานด้วยอันนี้ก็คือตัวอย่างของนโยบายทางด้าน S หรือว่าสังคมนั่นเองตัวสุดท้ายก็คือตัว G หรือมาจาก governance แปลว่าธรรมาภิบาลครับพูดง่ายๆก็คือการดำเนินธุรกิจขององค์กรเนี่ยมีจริยธรรมไหมโปร่งใสหรือเปล่าผู้บริหารซื่อสัตย์แค่ไหนเพราะว่าถ้าบริษัทมีการดำเนินงานอย่างโปร่งใสเนี่ยนักลงทุนก็จะมีความเชื่อมั่นมากขึ้นใช่ไหมยกตัวอย่างเช่นอย่างหลายๆบริษัทจดทะเบียนในไทยนะครับหรือว่าธนาคารใหญ่เนี่ยก็มีนโยบายต่อต้านคอร์รัปชันและระบบช่องทางร้องเรียนภายในที่พร้อมที่จะตรวจสอบภายในองค์กรอย่างจริงจังด้วยนั่นก็คือตัว G หรือว่าธรรมาภิบาลความโปร่งใสในการดำเนินธุรกิจครบและความหมายของ E S และ G ทีนี้มาต่อคำถามที่หลายคนก็คงจะอยากรู้นะฮะว่าจริงๆแล้ว ESG เนี่ยมันสำคัญกับธุรกิจไหมมันฟังดูเหมือนคิดถึงโลกคิดถึงผู้อื่นและธุรกิจเนี่ยมันจะเติบโตไหมมันจะเป็นภาระไหมหรือว่ามันเป็นทางรอดของธุรกิจเรามาสรุปกันข้อแรกเลยก็คือลูกค้าสมัยเนี้ยเลือกสินค้าจากแบรนด์หรือผู้ผลิตที่มีจริยธรรมคนเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาจะใช้บริการหรือว่าจะซื้อสินค้าอะไรเนี่ยนอกจากเรื่องคุณภาพของสินค้าบริการความสะดวกความทันสมัยความสวยงามความคุ้มค่าแล้วยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยถ้าเขามีข่าวเสียข่าวไม่ดีทางด้านสังคมทางด้านสิ่งแวดล้อมทำร้ายโลกกดขี่แรงงานอะไรต่างๆเนี่ยเราก็อาจที่จะไม่อยากสนับสนุนใช่ไหมก็ตามข่าวที่ผ่านๆมาเนี่ยก็เห็นได้หลายตัวอย่างเลยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เขามีโพลออกมาแล้วนะครับว่าปัจจัยในการอุดหนุนธุรกิจเนี่ยก็คือเขามีความใส่ใจด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็มนุษยธรรมมากขึ้นดังนั้นธุรกิจที่ดูแล้วมีข่าวไม่ดีมีความไม่แฟร์ไม่โปร่งใสไม่ใส่ใจโลกคนรุ่นใหม่ก็จะเดินหนีทันทีอันนี้กระทบกับธุรกิจโดยตรงเลยเหตุผลข้อที่2นะครับถัดมาก็คือเรื่องของ supply chain หรือว่าห่วงโซ่อุปทานของบริษัทต่างๆก็เริ่มจะมีการคัดกรองคู่ค้าที่ใส่ใจเรื่อง ESG มากขึ้นคือมันเป็นกฎระเบียบของการทำการค้าของโลกนะตอนนี้เลยแหละสมมุติว่าบริษัทคุณเป็นบริษัทที่ผลิตชิ้นส่วนผลิตวัตถุดิบหรือแพคเกจจิ้งให้กับคู่ค้าเนี่ยนะครับปัจจุบันเขาจะถามคุณทันทีเลยนะครับว่าคุณปล่อยคาร์บอนเท่าไหร่ถ้าคุณไม่มีข้อมูลตรงนี้ไม่มีคำตอบตรงนี้คู่ค้าของเราก็อาจจะเบนเข็มไปหาตัวเลือกอื่นๆที่เขาใส่ใจสังคมใส่ใจสิ่งแวดล้อมแล้วก็มีความโปร่งใสมากกว่าโดยเฉพาะบริษัทที่ต้องทำการค้าทำธุรกิจกับต่างชาติอย่างประเทศในยุโรปเนี่ยนะฮะเรื่อง ESG นี่ถือว่าเป็นข้อบังคับสำคัญเลยเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีนโยบายด้าน ESG อย่างจริงจังเนี่ยนะฮะกระทบต่อธุรกิจโดยตรงอย่างแน่นอนข้อที่3ครับข้อนี้ก็สำคัญเช่นกันฮะเพราะว่านโยบาย ESG ที่ชัดเจนจะช่วยให้เราเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ง่ายขึ้นอย่างตอนนี้ก็จะมีธนาคารหรือว่านักลงทุนนะครับที่เขาเริ่มจะมี Green Financing หรือว่า ESG Loan นะครับสำหรับธุรกิจที่ยั่งยืนบางกองทุนเนี่ยถึงกับไม่ลงทุนในบริษัทที่ไม่ใส่ใจโลกไม่แคร์สังคมเลยนะครับแถมธุรกิจที่ใส่ใจ ESG เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงเงินกู้และก็ดอกเบี้ยต่ำได้อีกด้วยก็คือหลายๆคนก็อยากที่จะสนับสนุนธุรกิจที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งขั้นบันไดนะครับที่จะช่วยให้เราเติบโตได้ง่ายขึ้นข้อต่อมาครับพอได้เงินทุนมาแล้ว ESG ยังช่วยลดต้นทุนในระยะยาวได้ด้วยบางคนบอกว่าเฮ้ยใส่ใจสังคมเท่ากับต้นทุนเพิ่มหรือเปล่าแต่จริงๆแล้ว ESG เนี่ยมาช่วยลดต้นทุนได้หลายอย่างยกตัวอย่างเช่นการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็จะช่วยทั้งลดค่าไฟลดพลังงานเชื้อเพลิงต่างๆนั่นเองหรือว่าถ้าเรามีการบริหารจัดการของเสียดีๆบำบัดน้ำเสียดีๆเนี่ยเราก็จะสามารถหมุนเวียนทรัพยากรกลับมาใช้ลดต้นทุนในการใช้ทรัพยากรใหม่และก็ไม่โดนปรับด้วยเพราะว่าเราไม่ทิ้งของเสียออกสู่สิ่งแวดล้อมหรือบางทีอาจจะเป็นลดการเสียค่ากำจัดอะไรต่างๆเพิ่มอีกด้วยนะครับหรือถ้าการดูแลพนักงานดีๆเนี่ยนะครับให้ความเป็นธรรมกับเขาเนี่ยนะครับเราก็จะไม่เสียทั้งงบประมาณหรือว่าเสียเวลาในการที่จะต้องมาเทรนพนักงานใหม่อยู่เรื่อยๆเหตุผลข้อที่5ครับพอมองไปในอนาคตแล้ว
มันทำให้ธุรกิจของเราอยู่ได้ตลอดรอดฝั่งคือโลกเนี้ยหมุนไปทุกวันนะครับทั้งสภาวะของโลกที่เปลี่ยนไปและกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมก็จะเริ่มเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆ ESG ก็เลยเหมือนเป็นวัคซีนที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับธุรกิจเรานะครับธุรกิจที่เริ่มปรับตอนนี้จะเท่ากับธุรกิจที่อยู่รอดในอนาคตอย่างยั่งยืนและข้อสุดท้ายครับอันนี้แถมให้เลยแล้วก็สำคัญแล้วก็เห็นชัดมากๆนะครับเราเห็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เข้ามากระทบต่อธุรกิจเราโดยตรงและก็รุนแรงอย่างแน่นอนนะครับยกตัวอย่างเช่นภัยพิบัติน้ำท่วมรุนแรงในหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็หลายๆประเทศทั่วโลกด้วยเนี่ยนะครับแน่นอนส่งผลทางเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับต้องเอางบประมาณไปช่วยเหลือผู้คนไปซ่อมแซมเมืองไปซ่อมแซมบ้านและธุรกิจของเราก็จะโดนผลกระทบอย่างหนักนะครับบางที่เนี่ยโดนน้ำท่วมไปเลยนะครับแล้วก็ท่วมบ่อยๆทุกๆปีด้วยนะครับต้องเกิดความเสียหายต่อสินค้าต่อเครื่องจักรแล้วก็ต้องเอางบประมาณไปทุ่มซ่อมแซมอีกนะครับหรือว่าอากาศที่มันร้อนจัดร้อนเวอร์นะครับร้อนขึ้นเรื่อยๆอย่างตอนนี้เนี่ยนะฮะวัตถุดิบต่างๆผลผลิตต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็อาจจะมีราคาสูงขึ้นนั่นเองอันนี้ก็กระทบต่อธุรกิจโดยตรงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางจะทำให้ธุรกิจเราเติบโตอย่างยั่งยืนได้นะครับถ้าโลกยังพังลงทุกๆวันแบบนี้สรุปง่ายๆเลยก็คือ ESG ก็คือทางที่จะส่งเสริมความยั่งยืนทั้งในเรื่องธุรกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมซึ่งสำคัญทั้งบริษัทใหญ่ๆในตลาดทุนหรือว่า SME นะครับเรียกได้ว่าทำธุรกิจให้รุ่งโลกก็จะต้องรอดด้วยมันต้องไปคู่กันครับโอเคทีนี้เรามาพูดกันเรื่องของการนำไปปรับใช้กับธุรกิจของเราเองกันบ้างดีกว่านะครับอยากจะมีนโยบายด้าน ESG ให้จริงจังมากขึ้นแล้วเนี่ยต้องเริ่มจากอะไรนะครับเอาอย่างนี้ครับเราเริ่มจากมุมที่เหมาะกับธุรกิจของเราก่อนนะครับแล้วก็เลือกปรับในด้านที่เราถนัดก่อนก็ได้ยกตัวอย่างเช่นทำธุรกิจด้านร้านอาหารหรือว่าคาเฟ่เนี่ยถ้าเราอยากจะเริ่มจากตัว E ก่อนนะครับสิ่งแวดล้อมก่อนพวกภาชนะที่ใช้ในร้านเนี่ยจากเดิมที่เป็น Single Use Plastic คือใช้แล้วทิ้งนะครับผลิตมาใหม่แล้วก็กลายเป็นขยะเพิ่มนะครับเราอาจจะเปลี่ยนใหม่เป็นภาชนะที่ reusable หรือว่าใช้ซ้ำได้นั่นเองเท่านี้ก็ลดการใช้ทรัพยากรใหม่ๆแล้วก็ลดขยะไปได้เยอะเลยหรือถ้าในร้านเรามีขยะเศษอาหารมีกากกาแฟเนี่ยเราก็แยกออกมาแล้วก็ไปกำจัดอย่างถูกต้องนะครับเอาไปทำปุ๋ยก็ได้นะฮะเท่านี้ก็จะช่วยลดภาระในการจัดการขยะของภาครัฐและก็ช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ด้วยนะครับหรือถ้าเรามีอาหารที่คุณภาพดีแต่ว่าขายไม่หมดในแต่ละวันเนี่ยนะครับก็อาจจะเอาไปส่งต่อในชุมชนที่เปราะบางนะครับหรือว่าส่งให้กับฟู้ดแบงค์ประจำชุมชนนั้นๆก็ได้เห็นไหมเห็นตัวอย่างไหมว่าเฮ้ยมันไม่ได้ยากเลยนะครับแล้วก็สร้างประโยชน์ได้ง่ายๆเลยหรือว่าถ้าคุณจะเป็นธุรกิจที่เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรหรือว่ากลุ่มอุตสาหกรรมอาหารแบบนี้ถ้าอยากจะไปในทางตัว S หรือว่าสังคมเนี่ยก็อย่างเช่นมีการฝึกวิชาชีพมีการจ้างงานคนในท้องถิ่นนะครับหรือว่าคุณดูแลคุณภาพชีวิตของเกษตรกรและก็ครอบครัวของพวกเขาให้ดีขึ้นหรือยังบางที่เนี่ยมีการสนับสนุนทางด้านการศึกษาให้กับลูกหลานของเกษตรกรด้วยนะฮะหรือว่ามามองภายในบริษัทเนี่ยนะครับเราก็ต้องไม่เลือกปฏิบัติต่อพนักงานที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติทางเพศทางฐานะทางการศึกษาต่างๆคือปฏิบัติต่อทุกคนให้มีความเท่าเทียมกันหรือถ้าจะเป็นธุรกิจทางด้านการเงินล่ะนะครับก็อาจจะเน้นไปทางตัว G ก่อนก็ได้นะครับก็คือธรรมาภิบาลนะฮะเช่นมีการทำระบบควบคุมแล้วก็ตรวจสอบภายในให้มีความโปร่งใสและก็ตรวจสอบได้เท่านี้เนี่ยทั้งลูกค้าหรือว่านักลงทุนก็จะมีความมั่นใจแล้วก็อยากที่จะสนับสนุนในธุรกิจของคุณมากขึ้นสรุปก็คือไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเล็กหรือใหญ่นะครับ ESG จะเป็นตัวสร้างโอกาสที่จะทำให้เราเติบโตอย่างยั่งยืนครับซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นแล้วนะครับที่จะต้องเริ่มต้นทำเลยและก็เริ่มจากง่ายๆก่อนก็ได้และนี่ก็คือ Greenative Bytes ESG พอดีคำนะครับ EP ต่อไปเราจะนำตัวอย่างเจ๋งๆที่เข้าใจง่ายๆด้าน ESG ของธุรกิจไหนมาเล่าสู่กันฟังอีกบ้างนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับทั้งช่องก้องกินกรีนและ Greenative กันด้วยนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube เลยนะพบกันใหม่ EP หน้าครับ